เราจะมาเล่นเกมมนุษย์หมาป่ากันโหมดดักมาดูกันสิว่าถ้าเราสุ่มบทบาทแล้วจะได้บทบาทไรมาดูกันสิว่าเราจะได้ตอนแรกมาได้ที่มือปืนเลยอ๋อครับเราได้เป็นกับเบอร์9นะคุณจะปาดไปเลยแค่2 คนเอ้าทุกคนคือเรายังไม่ได้กดโหวตแล้วก็ยังไม่ได้กดยิงใครอ่ะเกมมันก็จบเลยอ่ะงั้นขอไปแล้วนะบายบุย